คนชายตามองแต่ว่าสาวอันดามันคนน่ารักและเจอแต่คนขี้ห้องพี่บ้านเราไม่ใช่คนซ้ำกลองวงเวียนของเรากับพี่ไม่นอนแต่ว่าแม่ตาลีกาที่จะไปหาที่ฝั่งขนุนแล้วมาเด่นดอกลำโดนชักชวนแม่นางมาฟังคณีแล้วบอก